สายเปลวสายเราจะเล่นเอาขึ้นบนเนี่ยบ่อย2 รอบพี่เก่งจำได้นะเอาอะไรบอลช่วยกันดิเด็กถอยนายลงกันลูกบนนะครับเลิศแจ็คหาเชือกไหมเอามาเอาของถังบอกให้มาพากไม่มีเครื่องส่งเครื่องเสียงเลย เครื่องเสียงกำลังมา หลังต่อยังไม่ได้ทำหน้าที่เลยลงหมดแล้วอ่ะ พี่ตะโกนบอกหนึ่งให้ถอดหมวกด้วยยังถอดหมวกไม่ถอดหรอกหมวกอ่ะหมวกอัดดิที่เดียวมันทำอะไรเนี่ยลงแล้วเด็กเต็มเลยนะเด็กอะเขาก็ระแวงเอาเด็กๆถอยหน่อยนะครับเด็กๆถอยร่มหน่อยนะครับถอยมาลูกถอยมาก่อนเดี๋ยวบังคับไปอยู่นะลูกถอยนะลูกถอยนะลูกถอยดังๆเลยเอาลงสวยปรบมือหน่อย